ณใจกลางเทือกเขาแห่งมณฑลฉงชิ่งประเทศจีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภูมิประเทศแบบคาร์สต์ทางตอนใต้ที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกคือที่ตั้งของถ้ำหวังต้งมหาถ้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ถือกำเนิดขึ้นจากหยดน้ำซึ่งกัดเซาะหินปูนอย่างต่อเนื่องยาวนานนับร้อยล้านปีถ้ำแห่งนี้ไม่เพียงเป็นความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาแต่ยังเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญกับหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกอีกด้วยในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกใต้พิภพอันน่าพิศวงเพื่อสำรวจตั้งแต่หลุมยุบที่ปกคลุมด้วยผืนป่าไปจนถึงห้องโถงบันไดเมฆอันโอฬารราวกับมหาวิหารแห่งธรรมชาติพร้อมติดตามการผจญภัยสุดท้าทายของเหล่านักสำรวจถ้ำที่ต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดความชื้นและสภาพภูมิประเทศที่ยากเกินคาดเดางานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนาน Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai-channel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับประเทศจีนเป็นดินแดนแห่งภูมิประเทศแบบคาร์สต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางเทียบเท่ากับประเทศสเปนถ้ำขนาดมหึมาเหล่านี้ก่อตัวขึ้นจากน้ำฝนในฤดูมรสุมที่ละลายหินปูนต่อเนื่องยาวนานกว่า300ล้านปีก่อให้เกิดห้องโถงใต้พิภพที่ใหญ่พอให้เครื่องบินนั้นสามารถบินผ่านได้โดยเฉพาะโถงเหมียวในมณฑลกุ้ยโจวซึ่งได้รับการบันทึกว่าเป็นโถงถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความยาว852เมตรและมีพื้นที่ประมาณ 127,000 ตารางเมตรทว่าความพิเศษยิ่งกว่านั้นคือการก่อตัวทางธรณีวิทยาอันน่าทึ่งของถ้ำหวังต้งในมณฑลฉงชิ่งด้วยความยาวของเส้นทางที่สำรวจพบรวมกว่า 42,139 เมตรและความลึกสูงสุด 441 เมตรถ้ำแห่งนี้เปรียบดังมหาวิหารแห่งธรรมชาติที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากพลังทางธรณีวิทยาในยุคออร์โดวิเชียนเมื่อประมาณ 440-488 ล้านปีก่อนถ้ำหวังต้งก่อตัวขึ้นในชั้นหินปูนซึ่งอุดมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตโดยเริ่มต้นจากกระบวนการคาสต์เมื่อน้ำฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่อยๆละลายหินปูนอย่างช้าๆต่อเนื่องนับร้อยล้านปีสายน้ำได้ไหลซึมผ่านรอยแตกของเทือกเขากัดเซาะหินปูนจนกลายเป็นโพรงและเส้นทางใต้ดินที่สลับซับซ้อนเกิดเป็นเครือข่ายถ้ำและหลุมยุบจำนวนมากซึ่งรวมถึงหลุมยุบชิงโคเทียนเคิงที่มีความลึกถึง295เมตรและทำหน้าที่เป็นทางเข้าหลักสู่มหาถ้ำแห่งนี้หนึ่งในจุดที่โดดเด่นที่สุดของถ้ำหวังต้งคือสถานที่ที่ราวกับหลุดออกมาจากจินตนาการในชื่อ Cloud Ladder Hall หรือห้องโถงบันไดเมฆห้องโถงแห่งนี้มีขนาดมหึมาด้วยพื้นที่กว่า 51,000 ตารางเมตรและเพดานที่สูงตั้งงานถึง 250-300 เมตรซึ่งใหญ่และสูงมากพอที่จะบรรจุเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตได้ทั้งลำความกว้างใหญ่นี้ทำให้แม้แต่การใช้ไฟฉายกำลังสูงถึง20ดวงก็ยังส่องสว่างได้เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุดห้องโถงบันไดเมฆถือกำเนิดขึ้นจากพลังของธรรมชาติเมื่อหลายล้านปีก่อนเมื่อโครงสร้างถ้ำโบราณเกิดการถล่มลงมาจากการกัดเซาะของน้ำฝนจนเกิดเป็นโพรงขนาดยักษ์แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือการที่โถงถ้ำแห่งนี้มีก้อนเมฆลอยอ้อยอิงอยู่ภายในปรากฏการณ์นี้เกิดจากความชื้นที่สูงถึง 97% ประกอบกับความแตกต่างของอุณหภูมิโดยอากาศด้านล่างจะอุ่นกว่าด้านบนถึง7องศาเซลเซียสเมื่ออากาศชื้นจากทางเข้าลอยตัวสูงขึ้นและปะทะกับอากาศที่เย็นกว่าจึงเกิดการควบแน่นกลายเป็นม่านหมอกหนาทึบและเมื่อแสงไฟฉายของนักสำรวจส่องกระทบม่านหมอกนี้ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงาปีศาจแห่งบล็อกเกิลซึ่งจะขยายเงาของนักสำรวจให้ใหญ่โตขึ้นปรากฏเป็นภาพคล้ายรัศมีเทพเจ้าที่คอยปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้นอกจากนี้ในส่วนลึกของถ้ำยังเต็มไปด้วยสเปเลโอเทมหรือหินงอกหินย้อยที่ก่อตัวขึ้นจากหยดน้ำที่สะสมแคลเซียมคาร์บอเนตทีละน้อยเป็นเวลานับหมื่นปีหยดน้ำที่ร่วงหล่นสู่พื้นจะก่อตัวเป็นหินงอกส่วนที่เกาะบนเพดานจะค่อยๆย้อยลงมากลายเป็นหินย้อยบางชิ้นมีความสูงกว่า30เมตรและยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในอัตราเพียง1มิลลิเมตร
ต่อศตวรรษยิ่งไปกว่านั้นยังมีปรากฏการณ์ที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงอย่างเฮลิกไทป์หินงอกรูปร่างแปลกตาที่บิดเบี้ยวและแตกแขนงออกไปในทุกทิศทางคล้ายกิ่งไม้ที่ปราศจากแบบแผนนับเป็นอีกหนึ่งความน่าพิศวงของโลกใต้พิภพในปี 2012 ทีมนักสำรวจจากหงเหมยกุย Cave Exploration Society ได้ค้นพบร่องรอยการขุดเจาะที่น่าสนใจนั่นคือหลุมจำนวนมากที่กระจายตัวอยู่บนพื้นหินปูนหลุมเหล่านี้มีร่องรอยการใช้เครื่องมืออย่างค้อนและสิวบางหลุมลึกเพียงไม่กี่เมตรแต่บางหลุมกลับลึกถึง10เมตรข้อสังเกตที่สำคัญคือหลุมเหล่านี้มักพบในบริเวณที่มีตะกอนหินปูนซึ่งอุดมไปด้วยโพแทสเซียมไนเตรตหรือที่รู้จักกันในชื่อดินประสิวหรือเกลือป่นการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าถ้ำแห่งนี้อาจเคยถูกใช้เป็นแหล่งสกัดวัตถุดิบสำคัญในอดีตผลการวิเคราะห์ตัวอย่างดินโดยสถาบันวิทยาศาสตร์จีนในปี 2013 ยืนยันว่ามีปริมาณโพแทสเซียมไนเตรตสูงอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้ยังมีร่องรอยของถ่านและกรรมะถันซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการผลิตดินปืนการตรวจวัดอายุด้วยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสีพบว่าร่องรอยถ่านมีอายุราว 1,200 ถึง 1,400 ปีซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์ถังตอนต้นถึงกลางข้อมูลนี้สอดคล้องกับบันทึกในคัมภีร์โบราณวูจิงจงเหยาที่กล่าวถึงการสกัดดินประสิวจากถ้ำในภูมิภาคนี้สันนิษฐานได้ว่าถ้ำหวังต้งอาจเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตดินประสิวที่สำคัญในสมัยราชวงศ์ถังโดยอาศัยทำเลที่เข้าถึงยากเพื่อเก็บเป็นความลับทางการทหารดินประสิวจากถ้ำแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่นำไปสู่การกำเนิดดินปืนซึ่งต่อมาได้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลโครงสร้างอันยิ่งใหญ่ของถ้ำหวังต้งแฝงไว้ด้วยความเปราะบางเนื่องจากกระบวนการคาสต์ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องน้ำฝนที่กัดเซาะหินปูนอย่างช้าๆอาจทำให้เพดานถ้ำถล่มลงมาในอนาคตนักสำรวจเคยบันทึกไว้ว่าในช่วงฤดูฝนกระแสน้ำป่าสามารถไหลบ่าเข้าท่วมถ้ำได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสัญญาณว่าโครงสร้างใต้ดินนี้ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออย่างไรก็ตามการสำรวจอย่างต่อเนื่องได้เปิดเผยความมหัศจรรย์มากมายไม่ว่าจะเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตในทะเลโบราณจากยุคออร์โดวีเซียนซึ่งเป็นหลักฐานว่าพื้นที่แห่งนี้เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนนอกจากนี้ถ้ำแห่งนี้ยังเป็นบ้านของระบบนิเวศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบริเวณปากถ้ำอย่างนิวปืดจือเทียนเคิงซึ่งมีแสงแดดส่องถึงได้ก่อให้เกิดป่าเขียวขจีใต้พิภพที่อุดมไปด้วยมอสเฟิร์นและไม้พุ่มในขณะที่ส่วนลึกและมืดมิดกว่าก็เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับความมืดเช่นปลาตาบอดและแมลงหายากโลกใต้ดินของหวังต้งจึงไม่ได้มีเพียงหินและความมืดแต่เป็นแหล่งรวมความรู้ทางชีววิทยาธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตถ้ำหวังต้งเป็นอาณาจักรใต้ดินที่เพิ่งถูกสำรวจอย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้การสำรวจครั้งแรกในปี 2012 โดยทีมหงเหมยกุยต้องเผชิญกับความท้าทายทางกายภาพนานับประการตั้งแต่การโรยตัวด้วยเชือกลงไปในหลุมยุบอันมืดมิดการว่ายน้ำฝ่าลำธารใต้ดินที่เย็นเยือกไปจนถึงการคลานลอดผ่านช่องหินที่แคบและคับขันภายในถ้ำความท้าทายยิ่งทวีคูณขึ้นโถงถ้ำบางแห่งมีขนาดใหญ่จนมีระบบอากาศเป็นของตัวเองความชื้นที่ระเหยขึ้นไปกระทบกับเพดานที่สูงลิบลิ่วได้ควบแน่นจนกลายเป็นม่านหมอกหนาทึบบดบังทัศนวิสัยจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใดแต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือระดับน้ำที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับพลันเพียงฝนตกหนักไม่กี่ชั่วโมงเส้นทางที่เคยเดินผ่านได้อาจถูกน้ำท่วมปิดตายในพริบตาทำให้นักสำรวจต้องหยุดชะงักและรอคอยอย่างระมัดระวังนักสำรวจคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่ามีคนที่เคยไปดวงจันทร์มากกว่าคนที่เคยเหยียบถ้ำลึกเหล่านี้เสียอีกสำหรับพวกเขาถ้ำคือพรมแดนสุดท้ายที่ยังคงซ่อนเร้นความลับของโลกเอาไว้ในปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสำรวจการสแกน3มิติช่วยทำให้นักสำรวจสามารถสร้างแผนที่เสมือนจริงของโถงถ้ำที่ซ่อนอยู่ในความมืดทำให้สามารถวางแผนเส้นทางผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นข้อมูลเหล่านี้ไม่เพียงมีค่าต่อการสำรวจแต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำความเข้าใจระบบนิเวศใต้ดินที่เปราะบางโดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปรบกวนโดยตรงแม้จะมีการค้นพบห้องโถงใหม่ๆมากมายแต่ความใหญ่โตและซับซ้อนของระบบถ้ำหวังต้ง
ก็ยังคงเป็นเสมือนโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยพื้นที่ซึ่งยังไม่เคยมีมนุษย์เข้าไปสัมผัสรอคอยการค้นพบที่จะเปิดม่านแห่งความลี้ลับต่อไปในอนาคต